ทีนี้เข้ามาดูเรื่องของ matrix operation กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของ operation ของ matrix กันนะครับเราก็มาดูก่อนครับว่า matrix เนี่ยนิยามของมันจริงๆหน้าตาเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าmatrix เนี่ยนะครับมันคือตารางสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับโดยที่ข้างในตารางเนี่ยนะครับเขาจะเก็บเป็นจำนวนนะครับไอ้เจ้าจำนวนเหล่านี้เนี่ยนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่าเป็น entries นะครับหรือ element นะครับใช้คำไหนก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตารางขนาด2แถว2หลักนะครับแล้วก็ข้างในตารางเนี่ยนะครับจะเก็บเลข1เลข2 0แล้วก็3นะฮะแล้วก็ถัดมานะครับตารางถัดมาหรือว่าเป็นเมทริกซ์ตัวถัดมานะครับก็คือจะมี2แถว3หลักนะครับในตารางตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะครับเป็นจำนวนนะฮะถ้าเรียนระดับสูงขึ้นไปอีกนะครับก็อาจจะเป็นจำนวนเชิงซ้อนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างเมทริกซ์ตรงนี้ก็จะมี2แถว3หลักนะครับก็จะมีตัวเลขทั้งหมด6ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็เมทริกซ์ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็น3แถว1หลักนะครับก็ข้างในตารางนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะครับถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเมทริกซ์ตัวนี้เป็น3แถว1หลักเนี่ยนะครับเราต้องมีตัวเลขทั้งหมด3ตัวนะครับเราจะทิ้งรูโหว่ตรงนี้ไม่ได้นะครับทีนี้เราก็มาพูดถึงขนาดของเมทริกซ์กันนะครับเมทริกซ์เนี่ยเวลาที่เราพูดถึงขนาดของมันนะครับเราจะบอกเป็นจำนวนแถวจำนวนหลักนะครับก็อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับวิธีที่เขาเขียนกันนะครับเขาก็จะเขียนบอกว่าเมทริกซ์ตัวนี้นะครับมีขนาดเป็น m คูณ n นะครับก็ตัวแรกเนี่ยนะครับก็บ่งบอกจำนวนแถวนะครับแล้วก็ตัวถัดมาตรงนี้ก็จะบ่งบอกจำนวนหลักนะครับทีนี้สัญลักษณ์ที่เขาใช้นะครับก็อย่างที่เห็นไปหน้าเมื่อกี้นะครับเขาก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นปีกาแบบนี้นะครับแล้วก็จำนวนที่อยู่ในเมทริกซ์เนี่ยนะครับเขาก็จะผมอย่างกรณีนี้นะครับผมตั้งชื่อเป็นตัวแปร a นะครับก็เป็น a11 ตรงนี้ก็คือจำนวนตรงนี้อยู่ที่แถวที่1หลักที่1นะครับ a12 ก็คือจำนวนตรงนี้อยู่ที่แถวที่1หลักที่2นะครับหรือ a1n ตรงนี้ก็คือจำนวนที่อยู่ที่แถวที่1หลักที่ n นะครับเพราะฉะนั้นเมทริกซ์ตรงนี้มีทั้งหมด n หลักด้วยกันนะครับแล้วก็มีทั้งหมด m แถวนะครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะใช้กันในหัวข้อนี้นะครับหรือถ้าใช้แบบย่อๆนะครับก็จะเขียนเป็นวงเล็บปีกกาอย่างนี้นะครับแล้วก็เขียนเป็น aij นะครับแล้วก็ใส่เป็น n คูณ m ไปแบบนี้นะครับก็จะบ่งบอกว่าโอเคเรามีทั้งหมด m แถวนะครับแล้วก็ n หลักนะครับก็เพราะฉะนั้น i กับ j เนี่ยนะครับก็จะต้องอย่างตัว i เนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นตัวเลขที่ไม่เกิน m นะครับตัว j ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ไม่เกิน n นะครับหรือถ้าย่อลงไปมากๆอีกนะครับก็สามารถละทิ้งขนาดของเมทริกซ์ออกไปได้นะครับแต่กรณีนี้อาจจะต้องพูดถึงขนาดของเมทริกซ์ให้ชัดเจนก่อนหน้านะครับทีนี้มาดูนิยามอันอื่นๆอีกนะครับนิยามอันอื่นๆเนี่ยนะครับก็คือเขาบอกว่าเมทริกซ์แบบแถวนะครับก็คือเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด1แถวแล้วก็หลายหลักนะครับคำว่าหลายหลักอาจจะมีแค่1หลักก็ได้นะครับหรืออาจจะมีเป็น10หลัก100หลักก็ได้นะครับอันนี้เขาจะเรียกเป็นเมทริกซ์แบบแถวนะครับแล้วก็เมทริกซ์แบบหลักนะครับเป็นคอลัมน์เมทริกซ์นะครับก็คือเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด1หลักนะครับแล้วก็หลายๆแถวนะแล้วก็คำศัพท์ถัดมานะครับก็คือ diagonal entries นะครับอันนี้ก็คือเป็นสมาชิกเป็นจำนวนที่อยู่ในแนวเส้นทะแยงมุมนะครับก็คือว่าเมทริกซ์ของเราเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเหมือนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับสมาชิกที่อยู่ในแนวเส้นทะแยงมุมก็คืออยู่ในแนวนี้นะครับเนาะก็เขาก็บอกว่าโอเค A11 A22 A33 พวกนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวเลขที่อยู่ในแนวเส้นทะแยงมุมนะครับแล้วก็คำศัพท์ถัดมาอีกคำหนึ่งนะครับก็คือเป็น square matrix นะครับอันนี้ก็คือเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับก็คือจำนวนแถวกับจำนวนหลักเนี่ยมันจะต้องเท่ากันนั่นเองนะครับแล้วก็คำศัพท์อันถัดมานะครับก็คือเมทริกซ์แนวทะแยงมุมนะครับก็จะเป็นเมทริกซ์จัตุรัสเนี่ยแหละนะครับที่นอกแนวเส้นทะแยงมุมเนี่ยนะครับเป็นเลข0ทั้งหมดเลยนะครับส่วนในแนวเส้นทะแยงมุมเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นเมทริกซ์ทะแยงมุมนะครับแล้วก็คำศัพท์อันถัดมานะครับเขาเรียกว่าเป็น scalar matrix นะครับ scalar matrix ก็คือเป็นเมทริกซ์ทะแยงมุมเนี่ยแหละครับแต่ว่าในแนวเส้นทะแยงมุมเนี่ยจะเป็นตัวเลขตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับและก็คำศัพท์อันถัดมาอีกนะครับก็คือเป็น identity matrix นะครับภาษาไทยใช้คำว่าเป็น matrix เอกลักษณ์ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากนะครับmatrix เอกลักษณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็น scalar matrix นี่แหละนะครับแต่ว่าในแนวทะแยงมุมเนี่ยนะครับบังคับให้เป็นเลข1เท่านั้นนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างตัวอย่างอันแรกนะครับอันนี้เป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับเพราะว่ามันมี2แถว2หลักนะครับไม่เป็นเมทริกซ์ทะแยงมุมนะครับเพราะว่าแนวทะแยงมุมเนี่ยมันมีแค่นี้เท่านั้นนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นเลข2ไม่ใช่เลข0เพราะฉะนั้นก็เป็นแค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นนะครับต่อมาอันนี้เมทริกซ์ตัวนี้นะครับเป็นเมทริกซ์แบบแถวนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเมทริกซ์แบบหลักนะครับตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าแนวเส้นทะแยงมุมคือแนวนี้นะครับเป็นเลขอะไรก็ได้แต่นอกแนวเส้นทะแยงมุมตรงนี้นะครับเป็นเลข0ทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเมทริกซ์ทะแยงมุมนะครับแต่ถามว่ามันเป็นสเกลาร์เมทริกซ์ไหมไม่ใช่นะครับเพราะว่าในแนวเส้นทะแยงมุมตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวเลขที่แตกต่างกันนะครับทีนี้ตัวนี้ครับอันนี้แนวทะแยงมุมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็นอกแนวทะแยงมุมเนี่ยเป็นเลข0แล้วก็เลข0เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเมทริกซ์จัตุรัสแน่ๆนะครับแล้วก็เป็นสเกลาร์เมทริกซ์ด้วยนะครับเพราะว่าแนวทะแยงมุมเนี่ยมีค่าเท่ากันแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับแนวทะแยงมุมนี้เป็นเลข1ดังนั้นเมทริกซ์ตัวนี้ก็คือเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเมทริกซ์หน้าตาต่างๆนะครับทีนี้มาดูความเท่ากันของเมทริกซ์หน่อยนะครับถ้าเรามีเมทริกซ์2ตัวเนี่ยนะครับเมทริกซ์2ตัวจะเท่ากันเมื่อไหร่เมื่อขนาดของมันเท่ากันครับก็คือจำนวนแถวกับจำนวนหลักเนี่ยนะครับมันจะต้องเท่ากันแล้วก็ตัวเลขในแต่ละตำแหน่งนะครับที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับระหว่างเมทริกซ์2ตัวเนี่ยนะครับจะต้องมีค่าเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับเราถึงจะบอกว่าเมทริกซ์2ตัวนี้เท่ากันนะฮะแล้วเรามาดูตัวอย่างกันนะครับก็เขาบอกว่าเขาให้ matrix A B แล้วก็ C หน้าตาเป็นตามนี้นะครับแล้วก็ให้หาค่า A B C D X แล้วก็ Y นะครับถ้าเขาอยากให้ A เท่ากับ B แล้วก็ B เท่ากับ C นะครับว่าเป็นไปได้ไหมนะฮะทีนี้ดูตัวแรกที่ง่ายก่อนเลยครับก็คือผมบอกว่า matrix 2ตัวเนี่ยจะเท่ากันได้เมื่อขนาดมันต้องเท่ากันนะครับก็คือจำนวนแถวกับจำนวนหลักเนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับแต่จะเห็นว่า B กับ C เนี่ยนะครับมันเป็นขนาดที่แตกต่างกัน B กับ C เนี่ยมี2แถวเหมือนกันนะครับแต่จำนวนหลักมันไม่เท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนอธิบายไปนิดนึงครับบอกว่าเนื่องจากว่า B เนี่ยนะครับมี2หลักนะครับแต่ C เนี่ยนะครับมี3หลักเพราะฉะนั้น B จึงไม่เท่ากับ C นะครับไม่ว่า x หรือ y จะเป็นค่าใดๆนะครับเพราะฉะนั้น x กับ y เนี่ยนะครับเป็นเลขอะไรก็ได้นะฮะยังไงเงื่อนไขตัวนี้ก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นเด็ดขาดนะครับถัดมานะครับเราก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับดูตัวนี้นะฮะ a จะเท่ากับ b เมื่อไหร่ a เท่ากับ b ได้ก็คือขนาดต้องเท่ากันนะครับก็คือจะเห็นได้ว่าเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B เนี่ยนะครับขนาดเท่ากันและนะฮะ2แถว2หลักทั้งคู่เลยนะครับทีนี้เราก็มาดูหาค่า A B แล้วก็ C D นะครับในเมทริกซ์ A กันนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าเมทริกซ์2ตัวนี้จะเท่ากันได้เนี่ยนะครับก็คือตัวเลขในแต่ละตำแหน่งเนี่ยที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้แถว1หลัก1เนี่ยนะครับตรงนี้จะต้องเท่ากันนะฮะดังนั้น A ก็ต้องเท่ากับ2นะครับ B ก็ต้องเท่ากับ0 C ต้องเท่ากับ5แล้วก็ D ต้องเท่ากับ3นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เขียนสรุปไปเลยครับบอกว่าถ้า A จะเท่ากับ B นะครับแล้วเราก็จะได้ว่าตัว A เนี่ยนะครับจะต้องเท่ากับ2 B ต้องเท่ากับ0 C จะต้องเท่ากับ5แล้วก็ตัว D จะต้องเท่ากับ3นะครับก็ตามนี้เลยจบนะครับ